อยๆหมาเขานะคะมันก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะในกรงผสมหลังบ้านก็จะเป็นหมาแบบนี้หมาสดบางคู่ก็จะรู้แล้วว่าจะได้กินนะทุกชอบรอเลยบรรยากาศให้หนอนแบบตอนเย็นพาชมบรรยากาศยามเย็นๆกันบ้างนะปกติจะเจอกันแต่ช่วงเช้าวันนี้เรามาเจอกันช่วงเย็นๆประมาณ